พิวเชื่อว่าทุกคนเคยเป็นที่บางครั้งอะเรารู้สึกว่าเราเสียเวลาของเราไปเยอะมากกับอะไรก็ไม่รู้ที่บางครั้งมันไม่ได้จำเป็นต่อเราเลยอะถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะพิวก็อยากจะไปบอกตัวเองในตอนเด็กเหมือนกันนะว่าเลิกทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยผลักดันพิวไปข้างหน้าเลยแต่มันทำให้พิวอะเสียเวลาของพิวไปในแต่ละวันกับอะไรพวกนี้โดยไม่จำเป็นหลายๆอย่างที่เราทำอะมันขโมยความสุขขโมยความมั่นใจขโมยเวลาขโมยทุกอย่างไปจากเราแล้วพิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเลิกทำมันได้ตั้งแต่ตอนที่เราเด็กๆมันก็คงจะดีเหมือนกันนะวันนี้นะคะพิวก็จะมาแชร์9สิ่งที่พิวเลิกทำแล้วก็สิ่งที่พิวทำแทนแล้วมันทำให้ชีวิตพิวเปลี่ยนไปแบบจากด้ามมือเป็นหลังมือแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนฟังคลิปนี้จนจบพิวมั่นใจว่าทุกคนจะได้เซฟเวลาเป็นปีๆโดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนที่พิวทำนะคะอย่างแรกเลยคือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคือพิวมั่นใจว่าทุกคนเป็นที่บางครั้งเราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียหรือว่าในกลุ่มเพื่อนของเราบางครั้งเราเห็นว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้เก่งจังเลยเรียนคะแนนได้ดีมากๆหรือว่าเราเห็นว่าคนในโซเชียลมีเดียเขามีชีวิตที่ดีจังเลยแล้วมันเป็นชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีเหมือนเขาอะแล้วสิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นnoise อะมันคือเสียงรบกวนภายนอกที่บางครั้งอะมันทำให้เราอะไปโฟกัสชีวิตของคนอื่นมากเกินไปจนเราลืมที่จะโฟกัสชีวิตของตัวเองว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะมันคืออะไรสิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆในชีวิตเนี้ยมันคืออะไรในทางของสมองนะคะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า social comparison คือเราอะชอบเอาตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาดีกว่าเราในทุกๆด้านแล้วบางครั้งอะเราไม่ได้มองสิ่งนั้นเป็นแรงบันดาลใจแต่เราเอาสิ่งนั้นอะมากดดันกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเรายังอยู่ตรงนี้คือการที่เราเห็นแกปที่มันกว้างมากๆระหว่างตัวตนของเรากับตัวตนของคนคนนั้นน่ะมันจะทำให้เราหมดกำลังใจมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่พิวต้องการจะบอกกับทุกคนก็คือการที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นคือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองด้วยคือมันจะทำให้เราหมดแรงมันจะทำให้เราหมดกำลังใจแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าปล่อยเขาทำไปเถอะเราอยู่ตรงเนี้ยดีแล้วซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าเราทำแบบเขาไม่ได้นะแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าแกปมันกว้างมากๆจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะทำได้ยังไงสมมุติตอนนี้เรามีตังค์ในบัญชี 1,000 บาทแล้วเราอยากจะมีตังค์100 ล้านบาทอย่างเงี้ยคือแกปเรารู้สึกว่าแกปมันกว้างมากๆจนเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วเรามาโฟกัสกับตัวเองว่าโอเควันนี้เรามีตังค์ 1,000 บาทแต่เมื่อ6เดือนที่แล้วเรามีตังค์อยู่ในบัญชี0 บาทคือแทนที่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราเปลี่ยนเป็นเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับตัวเองในคนเมื่อวานแทนเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากๆหรือบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เปรียบเทียบกับตัวเองคนเมื่อวานแต่ให้ทุกคนลองมองในโลกของความเป็นจริงดูว่ามีคนอีกตั้งกี่แสนล้านคนที่เขาอยากจะมีชีวิตแบบที่เรากำลังมีอยู่ในตอนนี้แต่เราแบบเหมือนลืมมองสิ่งเหล่านั้นแล้วมันทำให้เราลืมที่จะ appreciate กับสิ่งที่เรามีดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้เรากำลังเปรียบเทียบกับตัวเองกับคนอื่นอยู่พิวก็อยากให้ทุกคนลองหันมามองโลกแห่งความเป็นจริงลองเปรียบเทียบตัวเองกับคนเมื่อวานดูลองเปรียบเทียบกับตัวเองกับเมื่อ3 ปีที่แล้วดูว่าเฮ้ยตัวเราก็มาได้ไกลขนาดนี้เหมือนกันนะแล้วพิวรู้สึกว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีแรงในการใช้ชีวิตมากๆเหมือนเราเห็น progress ของตัวเองว่าเราก็ทำได้นี่หว่าเราก็มาไกลเหมือนกันนะพี่รู้สึกว่าจริงๆแค่เนี้ยมันก็พอแล้วเพราะว่ามันคือการที่เราโฟกัสกับเส้นทางของเราจริงๆโดยไม่ได้ไปสนใจเสียงรบกวนภายนอกเลยอย่างที่2คือการมัวแต่รอแรงบันดาลใจซึ่งพี่บอกเลยนะว่าแรงบันดาลใจมันเป็นอะไรที่มาไปมากๆคือมันก็จะมีบางวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากทำอะไรเลยแล้วมันก็จะมีบางวันที่เรารู้สึกว่าโอ้โหวันนี้คืออยากจะทำให้เสร็จสัก1 ล้านอย่างเพราะวันนี้คือ motivation เต็มเปี่ยมวันนี้คือมีแรงวันนี้คือมีพลังแต่มันไม่ใช่ทุกวันไงที่เราจะรู้สึกแบบนี้ดังนั้นการที่เราเอาตัวเองไปพึ่งพา motivation อย่างเดียวพี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืนเลยไม่ยั่งยืนแบบไม่ยั่งยืนจริงๆดังนั้นสิ่งที่พิวเลือกที่จะทำแทนนะคะก็คือพิวสร้างระบบขึ้นมาซึ่งระบบอันเนี้ยมันคือวินัยมันเป็นระบบที่จะทำให้พิวทำสิ่งนั้นในทุกๆวันโดยที่ไม่ต้องรอ motivation ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคลิปวิดีโอ YouTube อย่างเงี้ยพิวอัดทุกอาทิตย์พอพิวสร้างคอมมิตเมนต์ให้กับตัวเองว่าพิวจะโพสต์ทุกวันอาทิตย์ 10 โมงแล้วมันเหมือนเป็นอะไรที่พิวไม่ต้องคิดว่าพิวจะทำหรือไม่ทำแต่มันคือสิ่งที่พิวต้องทำเพราะว่าพิวสร้างซิสเต็มเนี่ยให้กับตัวเองแล้วพิวสร้างคอมมิตเมนต์เนี่ยให้กับตัวเองแล้วสิ่งเนี้ยมันคือคำว่าวินัยแต่ถ้าสมมติพิวไม่ได้มีซิสเต็มพิวรอ motivation ที่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ทุกคนอาจจะได้ดูคลิปพิวเดือนละครั้งหรือว่าปีละครั้งเพราะว่าไม่รู้ว่า motivation จะมาเมื่อไหร่ถูกปะ
คือเนี่ยแหละพิวเลยบอกว่าทำไมเราถึงต้องสร้าง system เราถึงต้องมีวินัยไม่ใช่เพียงแค่รอ motivation ของตัวเองเพียงอย่างเดียวแล้วความหมายของการที่เรามีวินัยอ่ะมันคือการที่จะทำให้เราอ่ะทำแม้ในวันที่เราไม่อยากทำมันคือแค่นี้เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารอให้ตัวเองอยากทำอ่ะเราจะรู้ป่ะว่าเราจะอยากทำเมื่อไหร่แล้วเราจะไม่อยากทำเมื่อไหร่ในวันที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแต่ว่าเราก็ยังทำในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำแต่เราก็ยังทำเพียงเพราะแค่ว่าเรามีวินัยไม่ใช่เพียงเพราะว่า feel like it อย่างที่สามคือการคิดวนๆกับอดีตที่เราไม่สามารถไปแก้ไขได้คือพิวมั่นใจว่าในชีวิตของเราทุกคนอ่ะมันจะต้องมีช่วงเวลาหรือว่าเหตุการณ์หรือว่าอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเสียดายอ่ะตอนนั้นทำไมถึงทำอย่างนั้นนะทำไมตรงนั้นถึงทำอย่างนี้นะคือมันเป็นความเสียดายที่พิวมั่นใจว่าเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีกแล้วแล้วบนโลกเนี้ยมันไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้แล้วสิ่งที่เราทำได้อ่ะมันก็คือนึกวนๆอยู่ในหัวแต่ก็รู้นะว่าแต่ก็คงกลับไปแก้ไขไม่ได้หรอกแต่ก็ไม่สามารถเอาเรื่องเนี้ยออกไปจากหัวของตัวเองได้แล้วด้วยความที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นี่แหละแล้วเราจะไปคิดถึงมันทำไมอะทำไมเราไม่คิดถึงอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้นทำไมเราไม่นึกถึงปัจจุบันว่าสิ่งเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างคือการที่เรามัวแต่คิดหรือว่าโฟกัสกับอดีตอะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวเราเลยแบบเลยแล้วมันทำให้เราอะเสียเวลาไปเยอะมากๆเหมือนเวลาเรานั่งคิดเรื่องนึงในอดีตอะทุกคนคิดว่าทุกคนนึกแป๊บเดียวปะทุกคนคิดว่าทุกคนนึกมันแค่ครั้งเดียวปะก็ไม่คือเรานึกซ้ำๆคือเรานึกวนๆเป็นวันๆเป็นปีๆเป็นระยะเวลานานจนเราแทบจะไม่ได้ใช้ชีวิตกับปัจจุบันเลยอะบนโลกเนี้ยอดีตมันคือสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปเลยตลอดไปแต่ว่าเราอะสามารถเรียนรู้จากอดีตของเราได้เราสามารถให้อภัยตัวเองในอดีตได้เราสามารถ move on จากอดีตของเราได้มันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในอดีตของเราตลอดไปแต่เราเลือกที่จะมองปัจจุบันของเราเลือกที่จะมองอนาคตของเราแล้วก็เอาความผิดพลาดในอดีตของเราอะมาเป็นครูของเรามาเป็นบทเรียนที่สอนให้เราอะก้าวต่อไปข้างหน้าได้พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความหมายของคำว่า move on คือมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องลืมเรื่องราวในอดีตทุกๆอย่างในชีวิตของเราแต่มันคือการเราเรียนรู้เราวิเคราะห์เพื่อที่เราจะได้เอามันมาปรับปรุงมาแก้ไขแล้วทำให้อนาคตของเราอะมันดีขึ้นกว่าเดิมคือครั้งหน้าในอนาคตอะมันไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนในอดีตได้อีกแล้วอะเพราะว่าตอนเนี้ยตัวตนของเราอะเรารู้แล้วว่าผลกระทบของมันคืออะไรผลกระทบจากสิ่งนั้นมันคืออะไรแล้วบางครั้งเราไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วในชีวิตของเราอะเราก็จะไม่ทำสิ่งนั้นอีกแล้วถูกปะแต่คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้จากมันจริงๆเรายังไม่ได้ตกตะกอนจากมันจริงๆเราก็จะทำความผิดอย่างนั้นอะซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเรียนรู้เรา move on จากมันได้จริงๆอะพี่รู้สึกว่ามันยากมากๆที่เราจะกลับไปทำความผิดแบบเดิมอีกอย่างที่สี่คือการหยุดหาการยอมรับจากคนอื่นคือเราอะชอบให้คนอื่นยอมรับเราเพราะว่ามนุษย์อะคือสัตว์สังคมเราต้องการการยอมรับจากคนอื่นเราต้องการการยอมรับของกลุ่มที่เราอยู่แต่ในความเป็นจริงอะเราไม่ได้สามารถทำให้ทุกคนมาชอบเราได้ขนาดตัวเราเองเรายังไม่ได้ชอบทุกคนบนโลกเลยถูกปะคือมันก็จะมีบางคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่คลิกกับเขามันก็จะมีบางคนที่เรารู้สึกว่าเราคลิกกับเขาซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆเพราะว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องเข้ากับทุกคนบนโลกนี้แล้วทุกคนบนโลกนี้ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเข้ากับเราเราไม่สามารถทำให้คนอื่นมาชอบเราได้แต่สิ่งที่เราทำได้อะคือการเป็นตัวเองพี่รู้สึกว่ามันดีมากๆอะที่ทุกคนจะเป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นจริงๆเพราะว่าการที่เราไปเป็นคนอื่นอะหรือว่าไป please คนอื่นให้คนอื่นชอบในแบบที่เราไม่ได้เป็นอะพี่รู้สึกว่าไม่เป็นอะไรที่ยากมากๆแบบยากที่สุดในโลกแล้วมั้งทุกคนลองคิดดูง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมติมีคนหนึ่งมาชอบเราตัวตนของเราอันนั้นนะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราด้วยซ้ำแต่มันเป็นตัวตนที่เราพยายามที่จะทำให้เขาชอบอะก็คือเอาเป็นว่าเขาชอบเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆแต่เป็นเวอร์ชันที่เราแสดงออกไปทุกคนคิดว่า at the end of the day ทุกคนจะรู้สึกว่าทุกคนมีความสุขปะที่จะต้องอยู่กับเวอร์ชันที่มันไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆอะพี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ฝืนมากๆพี่รู้สึกว่าการที่เราเป็นตัวเองอะมันดีที่สุดแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดตัวตนนั้นอะมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอะพี่รู้สึกว่าคนที่เขาเป็นตัวเองอะมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆมันคือการที่เขาเหมือนมีจุดยืนของตัวเองอะแล้วพี่รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นอะไรที่ attractive มากสำหรับผิวแล้วการที่เราเป็นเราแบบเนี้ยมันก็มีคนที่เขาชอบเราในแบบที่เป็นเราเหมือนกันอย่างเช่นเพื่อนที่เราคบอยู่ครอบครัวที่เรามีแฟนของเราอย่างเงี้ยเขาก็ชอบเราในแบบที่เราเป็นเราไม่จำเป็นจะต้องได้รับการยอมรับจากทุกๆคนแต่ว่าเราสามารถโฟกัสกับคนที่เรารักจริงๆได้คนที่แคร์เราจริงๆได้แค่นี้เลยแล้วมันจะทำให้เรามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นมากๆอย่างที่5คือการพยายามเปลี่ยนคนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนคือตอนเด็กๆพิวจะสงสัยมากว่าทำไม
คนที่พิวบอกให้เขาทำแบบเนี้ยทำไมเขาถึงไม่ทำสิ่งที่พิวบอกทั้งที่พิวรู้สึกว่าสิ่งที่พิวแนะนำอะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆทำไมเขาถึงไม่ทำตามก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนเนี้ยพิวคิดได้แหละว่าก็เขาไม่อยากทำอะมันคือแค่คำว่าก็เขาไม่อยากทำแค่นั้นเลยแล้วเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องทำด้วยคือเขาโอเคที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้อยากเปลี่ยนพิวเลยรู้สึกว่ามันก็เสียเวลาเหมือนกันเนาะคือมันทั้งเสียใจแล้วก็รู้สึกเสียเวลาที่แบบบางทีเราไปเปลี่ยนคนที่เขาไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเพราะสุดท้ายแล้วอะคนที่เราเปลี่ยนได้อะมันก็คือมีแค่ตัวเราขนาดเราจะเปลี่ยนตัวเราเองอะมันยังยากมากๆมากๆเลยอะแล้วการที่เราจะไปทำให้คนอื่นเขาเปลี่ยนอะทุกคนก็ลองคิดดูว่ามันยากขนาดไหนอะดังนั้นพี่เลยรู้สึกว่าการที่เราอะแค่โฟกัสกับตัวเองแล้วก็เลิกที่จะไปพยายามเปลี่ยนคนอื่นอะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราทำได้ด้วยแล้วเราก็ไม่เสียใจด้วยแล้วเวลาที่เราเลิกพยายามที่จะไปเปลี่ยนคนอื่นอะมันทำให้เราอะเห็นตัวตนของเขาจริงๆว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะว่าบางครั้งอะเราเหมือนเอาตัวเองไปผูกไว้กับคนอื่นเยอะเกินเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำตามที่เราบอกเราแนะนำแต่สิ่งดีๆซึ่งคำว่าดีของแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกัน คือบางทีมันดีสำหรับเราแต่มันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับเขาพิวก็ไม่ได้มองว่าใครเป็นคนผิดในสถานการณ์นี้แต่พิวต้องการจะบอกว่าเราเปลี่ยนตัวเองก็พอแล้วเพราะว่านั่นคือสิ่งเดียวที่เราสามารถควบคุมได้อย่างที่6คือการตอบตกลงกับทุกๆอย่างคือพิวเข้าใจว่าการที่เราจะตอบว่าไม่อะด้วยความที่เราเป็นคนไทยมั้งพิวรู้สึกว่าการตอบคำว่าไม่อะมันเป็นอะไรที่ยากมากนะสำหรับพิวคือเมื่อก่อนอะพิวจะเป็นคนที่ก็ได้อะไรก็ได้แบบอะไรก็ได้อะแล้วอะไรก็ได้นี่แหละที่มันทำให้พิวรู้สึกว่าพิวไม่มีความสุขเพราะบางครั้งอะพิวฝืนตัวเองเพื่อไปทำในสิ่งที่พิวไม่อยากทำคือบางครั้งมีคนชวนไปไหนก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแล้วพิวก็ตอบไปว่าก็ได้เพียงเพราะว่าพิวไม่อยากปฏิเสธเขาอย่างเงี้ยมันทำให้วันนั้นอะพิวรู้สึกว่าพิวมีความทุกข์มากพิวรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมตอนนั้นถึงตอบก็ได้ไปอะทำไมไม่ตอบไม่ซึ่งแบบจริงๆเราตอบไม่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเราหรอกแต่เราอะคิดเองซึ่งหลายๆครั้งอะพิวรู้สึกว่าการที่เราตอบว่าไม่อะคือมันไม่เป็นไรเลยตอนเนี้ยพิวก็พยายามเปลี่ยนใหม่ไม่พูดก็ได้แล้วก็คือพิวก็จะตอบว่าขอคิดดูก่อนหรือว่าไม่สะดวกไม่ไปไม่ว่างคือเหมือนเราพยายามพูดคำเหล่านี้ให้ชินปากเพราะว่าบางครั้งอะการที่เราตอบก็ได้ไปก่อนอะแล้วไปเปลี่ยนทีหลังอะพิวรู้สึกว่ามันแอบแย่กว่าการปฏิเสธไปตั้งแต่เนิ่นๆอะเพราะเหมือนเราไปให้ความหวังอีกคนไปแล้วอะพิวไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดยังไงแต่ว่าอันเนี้ยเป็นความรู้สึกส่วนตัวของพิวสมมติมีเพื่อนมาบอกว่าไปแล้วสุดท้ายเพื่อนมายกเลิกพิวแบบ last minute หรือว่าอะไรเงี้ยพิวรู้สึกว่าพิวเสียใจมากกว่าเพื่อนมาบอกพิวตั้งแต่แรกว่าเพื่อนไม่ไปอะไรเงี้ยอย่างที่7คือการนินทาคนอื่นคือพิวเข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากโดยธรรมชาติของเรื่องที่เรานินทาแล้วอะมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีของคนอื่นซึ่งพิวรู้สึกว่าอะไรเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเรารับมันเข้ามาเยอะๆอะคือสมองเราอะไม่รู้นะว่าเรื่องที่เรากำลังพูดอยู่หรือว่านินทาอยู่หรือว่าฟังอยู่อะมันเป็นเรื่องของเราหรือว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นทุกคนรู้ป่ะว่ามันเป็นอะไรที่ช็อกมากคือพิวอะไปฟังนักวิทยาศาสตร์หรือว่า neuroscientist มานะคะเขาบอกว่าเขาว่าทำ brain scan ว่าแบบคนที่อยู่บ้านนั่งดูข่าวแบบภัยพิบัติอย่างเงี้ยกับคนที่อยู่ในภัยพิบัติจริงๆอะคลื่นสมองอะคือมันเหมือนกันเลยคือทุกคนคิดดูเรานั่งอยู่ที่บ้านดูข่าวแล้วคลื่นสมองของเราอะมันเหมือนคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ภัยพิบัตินั้นอะพี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักควบคุมสื่อที่เราเสพอะซึ่งจริงๆมันเป็นอะไรที่เราควบคุมได้นึกออกปะเราก็แค่ไม่นินทาคนอื่นแค่เนี้ยเราก็มาโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการจะทำหรือว่าอาจจะคุยเรื่องคนอื่นในมุมมองที่เป็นอินสปิเรชันให้เราว่าแบบแบบพี่คนนี้เขาเก่งจังเลยเขาทำธุรกิจประสบความสำเร็จเขาทำยังไงเขามีวิธีอะไรการที่เรามาดิสคัสอะไรแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ส่งเสริมแล้วมันก็เป็นบทสนทนาที่สนุกอ่ะมันเหมือนแบบเรายิ่งฟังเราก็ยิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยเขาทำแบบนี้แล้วเราจะทำแบบเขาได้ไหมพี่รู้สึกว่าบทสนทนาเหล่านี้เป็นบทสนทนาที่พิวชอบมากเพราะพี่รู้สึกว่าพิวฟังแล้วพิวได้ความรู้แล้วมันทำให้พิวรู้สึกว่าพิวสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตของพิวได้อย่างที่8คือการหยุดรอคนอื่นพิวมั่นใจว่าทุกคนเคยประสบปัญหานี้ที่บางทีเราชวนเพื่อนไปเที่ยวกับเราแล้วเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วเป็นไงสรุปทริปนั้นก็ล่มถูกปะซึ่งจริงๆแล้วพิวรู้สึกว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องรอให้คนอื่นเขาพร้อมแต่เราสามารถไปได้เลยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบนโลกนี้เราสามารถทำคนเดียวได้เราไม่ได้จำเป็นจะต้องรอให้คนอื่นมาทำสิ่งนี้ไปร่วมกับเราหรือว่าบางทีเราอาจจะไปเจอเพื่อนใหม่ๆในสถานที่นั้นๆก็ได้ที่เขามาคนเดียวเหมือนกันอย่างเงี้ย
พี่รู้สึกว่าการที่เรารอคนอื่นจนเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอะมันเป็นอะไรที่เสียเวลามากๆแล้วตอนเด็กๆอะพิวเป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไรคนเดียวขนาดนั้นคือเอาง่ายๆนะเมื่อก่อนอะคือพิวจะไปห้องน้ำพิวยังต้องชวนเพื่อนไปด้วยอะทุกคนคิดดูว่าพิวเป็นคนที่แบบตัวติดกับเพื่อนขนาดไหนอะคือพิวแบบไม่มีความกล้าที่จะทำอะไรคนเดียวเลยตอนเด็กๆอะแต่ตอนเนี้ยพิวรู้สึกว่าใครไม่ไปก็ไม่เป็นไรแต่พิวจะไปแล้วพิวก็จองตั๋วแล้วพิวก็ไปเลยคือพิวรู้สึกว่าคนอื่นไม่ไปมันไม่ใช่ความผิดของเขาแต่ว่าการที่เราไม่ไปเพียงเพราะว่าเรารอคนอื่นอะพิวรู้สึกว่ามันเหมือนเราทำผิดต่อตัวเองนิดนึงมันเหมือนเราเอาความฝันของตัวเองเอาโอกาสของตัวเองไปเสียให้กับความไม่พร้อมของคนอื่นอะทั้งที่ความจริงแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นแล้วพี่รู้สึกว่าเพื่อนหรือว่าคนรอบตัวเราเขาก็ไม่ได้มาน้อยใจเราเรื่องที่เราไม่รอเขาด้วยถ้าเกิดสมมติเขาบอกว่าเอ้ยตอนนี้ยังไม่พร้อมเดี๋ยวจะไปด้วยในวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้คือบอกระยะเวลามันเลยอะพี่รู้สึกว่าพี่รอได้เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วอะที่บอกว่าเดี๋ยวไปคิดดูก่อนเดี๋ยวแพลนกันเดี๋ยวนู่นนี่นั่นกันคือสุดท้ายแล้วมันไม่เกิดขึ้นจริงๆมันเหมือนหายไปเลยเหมือนไม่เคยคุยกันเรื่องนี้มาก่อนพี่เลยรู้สึกว่าการที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่างอะเราสามารถลงมือทำได้เลยโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องรอคนอื่นให้เขามาทำกับเราแล้วหลายๆครั้งอะที่เราทำคนเดียวไปคนเดียวอะพี่รู้สึกว่ามันให้มุมมองอะไรใหม่ๆกับเราได้เยอะมากๆมันเหมือนเราได้เจอในสิ่งที่เราคงไม่สามารถเจอได้ในตอนที่เราไปกับคนอื่นอะแต่มันเป็นสิ่งที่เหมือนเราต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองแล้วพี่รู้สึกว่ามันก็เป็นความสนุกเหมือนกันนะเวลาที่เราเหมือนไปทดลองทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยอย่างที่9อย่างสุดท้ายคือการรู้ไม่ทันคนอื่นซึ่งทุกคนรู้ปะคือบางครั้งเราอาจจะนึกว่าเฮ้ยไม่รู้คือไม่ผิดแต่พิวบอกเลยนะว่าการไม่รู้อะคือผิดมันเป็นอะไรที่อันตรายมากเหมือนถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ในบางสถานการณ์มันอาจจะไม่เป็นไรแต่ในบางสถานการณ์มันสามารถทำให้เราเดือดร้อนได้เลยคือเราทุกคนสามารถเป็นคนดีเป็นคนน่ารักได้แต่ว่าเราต้องมี boundaries ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาต้องการอะไรจากเราแล้วเขาก็จะต้องได้แบบนั้นคือมันไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเขาจะเข้ามาเอาเปรียบเราอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องรู้ให้ทันเขาคือโลกแห่งความจริงมันก็ตามความจริงที่ทุกคนเห็นมันไม่ใช่ว่าเราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ตลอดเวลามันมีดีบ้างมันมีไม่ดีบ้างแต่การที่เรามีความรู้การที่เรารู้จักเท่าทันคนอื่นอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์ต่อตัวเรามากๆมันจะทำให้เราไม่เดือดร้อนในภายหลังหลายๆครั้งคนอื่นเขาเห็นศักยภาพของเราเขาเห็นข้อดีของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นศักยภาพของเราไม่เห็นข้อดีของตัวเราเองแล้วเหมือนเราก็ยอมให้เขาใช้ประโยชน์จากเราฟรีๆพิวรู้สึกว่ามันเหมือนเราทำผิดต่อตัวเองถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักปกป้องตัวเองแล้วใครจะมาปกป้องเราคือพิวบอกเลยนะในโลกแห่งความจริงไม่มีใครมาปกป้องเราต้องปกป้องตัวเองเราต้องมีความรู้เราต้องรู้เท่าทันคนอื่นในเชิงจิตวิทยานะคะคนที่มี agreeableness สูงหรือว่ามีความคล้อยตามคนอื่นได้ง่ายเขาจะเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบทุกคนลองคิดดูว่าในโลกแห่งความจริงคนที่โดนหลอกคือใครก็คือคนที่เชื่อคนง่ายถูกปะดังนั้นเราอยากเป็นคนที่เชื่อคนอื่นง่ายคือเราต้องมีสติเราต้องมีความรู้เราต้องมีความเท่าทันคนอื่นว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดมันคืออะไรสิ่งที่เขากำลังพูดกับเราอยู่มัน make sense ไหมหรือว่ามันไม่มีหลักฐานมันคืออะไรก็ไม่รู้ที่มันเลื่อนลอยคือเราถึงต้องมีสติแล้วเราก็ต้องรู้เท่าทันเขาไม่งั้นตัวเราเองก็จะเป็นผู้เสียหายก็ประมาณนี้นะคะทั้งหมด9ข้อคือทุกข้อที่พิวแชร์ในวันนี้พิวรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคือบางข้อหลายๆคนอาจจะเคยเจอแต่บางข้อหลายๆคนก็อาจจะไม่เคยเจอซึ่งดีแล้วที่ทุกคนได้มาฟังคลิปนี้ก่อนเราก็จะได้มีความแบบว่ารู้เท่าทันแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเราทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยที่พิวเลิกทำแล้วมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพิวก็เลิกทำได้ทั้งหมดในวันเดียวเลยแต่มันคือประสบการณ์ชีวิตแล้วมันก็เลยทำให้พิวเลิกทำสิ่งนั้นไปเพราะพิวรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีต่อตัวพิวแล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรไม่ทำอะไรแล้วทุกการตัดสินใจของเรามันมีผลต่อชีวิตของเราหมดเลยพิวว่าหวังว่าคลิปเนี้ยมันจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะทำให้ทุกคนไม่ต้องไปเสียเวลาชีวิตกับอะไรที่มันไม่ใช่หรือว่าไปเสียเวลาชีวิตกับอะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลาด้วยก่อนจบคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมก็มีการบ้านไว้ทุกคนทำอย่างแรกเลยคือให้ทุกคนเลือก1ข้อจาก9ข้อที่พิวพูดไปวันนี้นะคะว่าทุกคนจะเลิกทำข้อไหนแล้วก็ลองเลิกทำสิ่งนั้นสัก7วันดูหรือว่า5วันก็ได้หรือว่า3วันก็ได้นะคะอย่างที่2ให้ทุกคนเขียนสิ่งที่ทุกคนจะทำแทนสิ่งนั้นแทนว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนเลิกทำสิ่งเนี้ยแล้วสิ่งที่ทุกคนจะทำแทนคืออะไรพร้อมบอกเหตุผลว่ามันจะช่วยทุกคนได้ยังไงอย่างที่3ให้ทุกคนแชร์ในคอมเมนต์นะคะว่ามีสิ่งไหนที่ทุกคนเลิกทำแล้วชีวิตดีขึ้นมากๆก็เดี๋ยวพิวจะไปอ่านด้วยแล้วก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยนะคะเขาจะได้ไม่ต้องทำแบบที่เราท
ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะพิวมั่นใจว่าทุกคนสามารถมีชีวิตที่ไปได้ไกลกว่านี้มากๆแล้วก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากๆโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องเหล่านี้เลยเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย